สิ้นบุญแล้วอดีตลูกทุ่งคนดังพเนจรมาแรมร้อนร้อนแรมใกล้ถิ่นวันนี้วันนี้เรากินไหนไงเอาไรกินต้องเฮราโลฮัลโลโปกินไงเราจะกินไงเราจะนอนเมื่อวันที่26เมษายนปี2565มีข่าวเศร้ารายงานว่าอดีตนักร้องและนักจัดรายการวิทยุชื่อดังก่อนกรุงเก่าได้เสียชีวิตลงตอนตีหนึ่งของวันที่26เมษายนปี2565หลังจากป่วยมาหลายปีโดยลูกทุ่งชื่อดังยิ่งยงยอดบัวงามได้โพสต์แสดงความไว้อาลัยลงใน Facebook ว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่กรกรุงเก่าด้วยครับพี่คือนักสร้างนักให้โอกาสทุกๆคนตัวจริงเสียงจริงอีกหนึ่งคนหนึ่งในนั้นก็คือผมที่พี่เชียร์และสนับสนุนครับน้องขอให้ดวงวิญญาณของพี่ไปสู่สุคติสู่ภพภูมิที่ดีนะครับพี่กรกรุงเก่าชื่อพี่จะจารึกไว้ในใจของศิลปินและนักสร้างเพลงลูกทุ่งตลอดไปพี่คือนักจัดรายการในตำนานครับด้วยรักและอาลัยยิ่งจากยิ่งยงยอดบัวงามอย่างไรก็ตามข้อมูลเกี่ยวกับลูกทุ่งคนดังท่านนี้ในสื่อออนไลน์มีอยู่เพียงเท่านี้ล่าสุดเราเจอประวัติของท่านในนิตยสารดาราไทยฉบับวันที่20มิถุนายนปี2519จึงขอนำมาเล่าไว้ให้แฟนๆที่รู้จักท่านหรือยังไม่รู้จักได้รำลึกความหลังกันนะครับก่อนกรุงเก่ามีชื่อจริงว่าสนอพึ่งผายเกิดที่15หมู่8ตำบลกบเจ้าอำเภอบางบานจังหวัดอยุธยาคุณพ่อชื่อสง่าแม่ชื่อทองดีมีพี่น้อง5คนเป็นชาย4คนเป็นหญิง1คนก่อนกรุงเก่าเป็นคนที่4เขาเผยว่าผมชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆครับและก็อยากจะพูดแบบโคศกตามงานวัดครับหลังจากเรียนจบการศึกษาภาคบังคับแล้วเขาก็ไปสมัครร้องเพลงอยู่กับวงดนตรีแต่ตอนนั้นเขากลัวไม่มีใครรับเพราะยังเด็กเกินไปจึงไปสมัครเป็นเด็กท้ายเรือเร็วอยู่พักหนึ่งแล้วจึงเข้าไปอยู่กรุงเทพต่อมาครอบครัวของเขาได้ย้ายจากอยุธยาไปอยู่จันทบุรีเขาจึงไปอยู่กับครอบครัวที่จันทบุรีด้วยใจรักทางร้องเพลงเขาจึงขนขวายที่จะเป็นนักร้องให้ได้จึงหนีพ่อแม่เข้ากรุงเทพอีกครั้งโดยไปสมัครร้องเพลงกับวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญแต่ผลก็คือทางวงไม่รับเขาจึงไปสมัครเป็นเด็กรับใช้ขายโอเลี้ยงอยู่ในย่านวงเวียนใหญ่เป็นเด็กขายโอเลี้ยงอยู่ระยะหนึ่งเห็นท่าจะไม่ไหวเพราะรายได้ไม่พอกินเขาจึงหวนกลับบ้านจันทบุรีอีกครั้งอยู่บ้านไม่นานนักก็ได้มีวงดนตรีคีตะวาทิตซึ่งตั้งขึ้นมาใหม่เขาจึงไปสมัครร้องเพลงอยู่ด้วยผลปรากฏว่าวงดนตรีที่ตั้งขึ้นมาใหม่นี้ยังไม่ค่อยมีงานเข้ามาบางทีก็หยุดยาวเป็นเดือนเขาจึงออกจากวงและกลับไปอยู่บ้านอีกครั้งเขาเล่าให้ฟังถึงตอนนั้นว่าผมกลับมาอยู่บ้านคราวนี้เหมือนคนไม่มีความสุขเพราะใจคอมันใฝ่ฝันอยู่กับวงดนตรีวันๆไม่ได้ทำงานการอะไรเลยนอกจากเปิดฟังวิทยุฟังแต่เพลงเพียงอย่างเดียวฟังไปฟังมาก็เลยนึกอยากจะเป็นโคศกเป็นนักจัดรายการกับเขาบ้างจึงหัดพูดหัดจัดรายการพบคนโน้นบ้างคนนี้บ้างหัดพูดจนคลื่นใจว่าตัวเองมีความมั่นใจว่าถ้ามีโอกาสได้จัดรายการวิทยุจะต้องจัดได้แน่ๆว่าแล้วเขาจึงขโมยเงินแม่แล้วบึ่งเข้ากรุงเทพอีกครั้งคราวนี้เขาสมหวังทั้งตั้งใจเพราะมีโอกาสจัดรายการทางสถานีวิทยุสวนมิสกวัน620โดยคุณจักแก้วราชบดินทร์ให้มาจัดจากนั้นเป็นต้นมาชื่อของกรกรุงเก่าจึงคุ้นหูนักฟังเพลงทั้งหลายว่ากันว่าเขามีเอกลักษณ์มีข้อเด่นคือซุ้มเสียงของเขามีเสน่ห์มีลีลาการพูดที่ประทับใจห้างร้านต่างๆให้ความสนใจและเป็นสปอนเซอร์ให้เขาจัดรายการมากมายสิ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งของกรกรุงเก่าก็คือการพูดสปอตที่บริษัทห้างร้านถูกใจเพราะซุ้มเสียงลีลาต่างๆเขาทำได้โดดเด่นจัดว่าเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครในด้านการพูดสปอตนอกจากจะพูดลงแผ่นสปอตและจัดรายการวิทยุแล้วก่อนกรุงเก่ายังมีพรสวรรค์ในด้านการร้องเพลงไม่เบาถึงขนาดว่าครูฉลองผู้สว่างเคยพูดว่าถ้ากรกรุงเก่าได้รับการสนับสนุนที่ดีก็มีทางดังแน่ๆกรกรุงเก่าเคยบันทึกเพลงไว้บ้างเหมือนกันเช่นเพลงพเนจรพเนจรมาแรมร้อนร้อนแรมใกล้ถิ่นวันนี้วันนี้เรากินไหนไงเอาไรกินต้องเฮราโลฮัลโลโปกินไงเราจะกินไงเราจะนอนวันแล้ววันรับเฝ้านับอาวรมันให้เดือดร้อนนักหนาฉันมาให้โหเอ้ยพี่โทร้าวร้าอยู่คนเดียวเปลี่ยวดวงใจเงาง่ายงึมงำรำพันขาดผู้รักขาดผู้ครอบเลียขาดลูกขาดเมียทรมาน
อีกเพลงคือเพลงที่มีชื่อว่าเดียวดายเพลงที่กรุงเก่าแต่งเองร้องเองคือเพลงห่วงน้องเมื่อคิดถึงน้องพี่เฝ้าแต่มองภาพถ่ายเพ่งพิจรูปน้องจูบซ้ำแก้มหอมมีนายใจพะวงลงดมคิดว่าชมกายจูบซ้ำมีวายภาพถ่ายกรกรุงเก่าล้มป่วยมาหลายปีโดยมีภาพเมื่อปี2549ทางชมรมนักจัดรายการวิทยุจันทบุรีได้เคยเดินทางไปเยี่ยมเขาที่บ้านจนกระทั่งผ่านมาอีก6ปีกรกรุงเก่าก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่26เมษายนปี2565นี่คืออีกหนึ่งนักฝันในวงการเพลงลูกทุ่งที่มีส่วนผลักดันนักร้องให้แจ้งเกิดไม่น้อยดังคำกล่าวของยิ่งยงยอดบัวงามที่ว่ากรกรุงเก่าคือนักสร้างนักให้โอกาสทุกๆคนตัวจริงเสียงจริงอีกหนึ่งคนและหนึ่งในนั้นที่กรกรุงเก่าเคยเชียร์และสนับสนุนก็คือยิ่งยงยอดบัวงามขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงและภาพจากนิตยสารดาราไทยฉบับวันที่20มิถุนายนปี2519ขอบคุณภาพและเพลงประกอบที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับไฟไม่มีคู่รักและเป็นเพื่อนคู่ใจอาศัยต้นไม้แทนหมอนนุ่นนอนแทนเสื้อผ้าและเสื้อขาดไม่มีนางพิดภาพน้องพี่เฝ้าแต่มองไม่สางเววาอ่างวางสุดทุนหมุนมางมองเมือทรมานเลือยามไม่มีเธอนั่งฝันละเมอคอยเมอมองเมื่อคิดถึงน้องพี่เฝ้าแต่มองภาพถ่ายเพ่งพิจรูปน้องจูบซ้ำแก้มหอมมีนาใจพะวงลงดมคิดว่าชมกายซ้ำมีวายภาพถ่ายเธอนางพิดภาพน้องพี่เฝ้าแต่มองไม่สางเววางวางสุดทุนหมุนมางมองเมือทรมานเหลือดียามไม่มีเธอนั่งฝันละเมอคอยเมอOh.